You've called women you don't like fat pigs, dogs, slobs, and disgusting animals. ในการเสนอชื่อชิงตำแหน่งประธานาธิบดีของพรรครีพับลิกันในปี 2016 เมแกน เคลลี่ ผู้ดำเนินรายการเริ่มคำถามที่โจมตี ในความเป็นจริงคุณไม่สามารถตอบคำถามนี้ได้ทั้งในเชิงบวกและเชิงลบ ถ้าคุณยอมรับคุณจะเป็นกลุ่มที่เกลียดชังผู้หญิง ถ้าคุณปฏิเสธคุณจะเป็นคนที่โกหก ดังนั้นทรัมป์จะตอบคำถามนี้อย่างไร Twitter account. Only Rosie O'Donnell. No, it wasn't. Your คุณ Twitter กำลังเห็นพิ account. ธีกรกำลังลำบากใจในคำเดียวคำถามที่มั่นใจของพิธีกรจะถูกทำให้เป็นกลางโรซี่ โอเดนเนอร์เป็นนักแสดงตลกชาวอเมริกันที่ต่อต้านทรัมป์ซึ่งเป็นบุคคลที่ผู้สนับสนุนพรรครีพับลิกันเกลียดกลุ่มที่ชื่นชมพรรครีพับลิกันคือกลุ่มที่ทรัมป์ต้องการให้เป็นฐานเสียงในการเป็นตัวแทนของพรรคโรซี่ โอเดนเนลจึงเป็นคนที่ถูกต้องที่สุดที่จะสามารถกระตุ้นความรู้สึกของผู้สนับสนุนได้พิธีกรยังคงดำเนินการถามคำถามต่อ Does that sound to you like the temperament of a man we should elect as president? And how will you answer the charge from Hillary Clinton, who is likely to be the Democratic nominee, that you are part of the war on women? I think the big problem this country has is being politically correct. I've been challenged by so many people, and I don't frankly have time for total political correctness. And to be honest with you, this country doesn't have time either. This country is in big trouble. We don't win anymore. We lose to China. We lose to Mexico, both in trade and at the border. We lose to everybody. เขารู้ดีว่าทรัมป์เองห่างไกลจากศีลธรรมและความถูกต้องดังนั้นทรัมป์จึงใช้กลยุทธ์ที่ได้เปรียบนี้มีสิ่งที่สำคัญกว่าสิ่งที่ถูกต้องทางการเมืองนั่นคือวิกฤตที่อเมริกากำลังจะต้องผ่านไปให้ได้ด้วยการกล่าวว่าการอยู่รอดของอเมริกาเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากทรัมป์ได้เปลี่ยนคำถามของพิธีกรให้กลายเป็นเรื่องเล็กน้อยความถูกต้องทางการเมืองเป็นผลเสียสำหรับทรัมป์ดังนั้นทรัมป์จึงนำประเด็นที่ใหญ่กว่านี่เรียกว่ากลยุทธ์ที่โดดเด่นการอภิปรายครั้งนี้ทำให้ทรัมป์เป็นผู้สมัครชิงประธานาธิบดีจากพรรครีพับลิกันความสนใจของสื่อทั้งหมดอยู่ที่ทรัมป์เพราะมันสนุกเกินกว่าที่จะละเลยทรัมป์เปลี่ยนผู้สมัครพรรครีพับลิกันคนอื่นให้กลายเป็นคนที่น่าเบื่อสกอตต์ อดัมส์ผู้เขียนหนังสือไทยเกี่ยวกับการโน้มน้าวใจกล่าวว่าเขาเห็นการสนทนานี้และตระหนักว่าทรัมป์เป็นผู้เชี่ยวชาญการด้านโน้มน้าวใจเขาจะเป็นประธานาธิบดีโดยอาศัยความสามารถในการโน้มน้าวใจคนทรัมป์อาจจะดูเหมือนคนบ้าในสายตาผู้ที่ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับการโน้มน้าวใจคนแต่ถ้าใครรู้เรื่องการโน้มน้าวทุกคำพูดของเขาคือกลยุทธ์มาดูกันว่ากลยุทธ์การโน้มน้าวใจของทรัมป์คืออะไรคุณยังคงจำกันได้เกี่ยวกับข้อเสนอของทรัมป์ในการสร้างกำแพงกั้นพรมแดนเม็กซิโกของสหรัฐเพื่อยุติผู้อพยพผิดกฎหมายเนื่องจากปัญหาด้านต้นทุนทางดาราศาสตร์จึงเป็นเรื่องบ้าที่จะสร้างกำแพงกั้นระหว่างประเทศถ้าทรัมป์มีความจริงใจเขาจะคิดหาวิธีการต่างๆนานาเพื่อแก้ไขปัญหานี้แต่เขากลับไม่ลงในรายละเอียดแค่พูดถึงกำแพงกั้นพรมแดนจากนั้นสื่อและประชาชนเริ่มโต้แย้งทันทีและประเมินค่าใช้จ่ายและตำหนิว่าทรัมป์เป็นเรื่องบ้าที่จะสร้างกำแพงกั้นอย่างไรก็ตามมีบางอย่างที่พวกเขามองข้ามไปในขณะที่พวกเขามุ่งประเด็นไปที่ข้อผิดพลาดของทรัมป์ในการสร้างกำแพงกั้นประเด็นเรื่องความมั่นคงชายแดนจึงกลายเป็นประเด็นสำคัญคนมักจะเข้าใจผิดคิดว่าสิ่งที่พวกเขาคิดทบทวนมาแล้วนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญถูกต้องผู้คนคิดว่าพวกเขามีเหตุผลแต่จริงๆแล้วพวกเขาไม่มีเหตุผลอย่างมากคนที่มีความสามารถในการโน้มน้าวใจได้ดีจะเข้าใจถึงความไร้เหตุผลของบุคคลได้ดีดังนั้นแม้ว่าจะไม่เป็นความจริงหรือไม่สมเหตุสมผลแต่ก็ทำให้ผู้คนสนใจได้ทรัมป์รู้ดีว่าเขาไม่สามารถสร้างกำแพงตลอดแนวชายแดนได้แนวกั้นที่เขาพูดถึงไม่ใช่ทางกายภาพแต่เป็นความหมายเชิงนามธรรมคือการเฝ้าระวังทางดิจิทัลและพิธีการอื่นๆแต่สิ่งที่สำคัญคือทรัมป์ไม่ได้อธิบายในรายละเอียดให้มากขึ้นหรือแสดงออกถึงเจตนารมณ์เขาแค่อยากให้คนสนใจประเด็นที่เขาหยิบยกขึ้นมาสกอตต์ อดัมส์ผู้เขียนศิลปะแห่งชัยชนะสรุปกลยุทธ์ของทรัมป์ดังต่อไปนี้ประการที่1ก็คืออ้างว่าทิศทางนั้นเหมาะสมซึ่งจริงๆแล้วมีข้อผิดพลาดมากมายหรือการพูดเกินจริงประการที่2รอให้ผู้คนใช้เวลาในการเปิดเผยข้อผิดพลาดหรือการพูดเกินความจริงและตรวจสอบว่าประเด็นนั้นผิดเพียงใด 3. คนมักจะคิดว่าสิ่งที่พวกเขาคิดไต่ตองมาเรียบร้อยแล้วนั้นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเมื่อไรก็ตามที่ผู้คนทำให้กำแพงเป็นหัวข้อทรัมป์ถูกฝังลึกในจิตใจของผู้คนแล้วผู้คนต่างเรียกเขาว่าคนบ้าเป็นคนโง่เขลาแต่ภาพลักษณ์ของเขาที่ให้ความสำคัญกับชายแดนและความมั่นคงของชาติกับตราตรึงมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อพูดถึงการชักชวนข้อเท็จจริงจึงไม่ใช่ประเด็นที่สำคัญแล้ว
สิ่งที่สำคัญคือสิ่งที่หลงเหลืออยู่ในความคิดของฝ่ายตรงข้ามหลังจากทรัมป์ได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีเขายังคงกำหนดทิศทางนโยบายและลดความเข้มข้นลงเขาบอกว่าเขากำลังเนรเทศผู้อพยพผิดกฎหมายทั้งหมดแต่เขาตัดสินใจที่จะเนรเทศเฉพาะผู้ก่ออาชญากรรมเท่านั้นจริงๆแล้วเขาแค่แกล้งสร้างกำแพงกั้นและผู้คนก็โล่งใจคนที่คิดว่านโยบายที่เขาเสนอให้ตอนแรกมีความรุนแรงเกินไปจะยอมรับนโยบายที่อ่อนลงและถือว่าเป็นความโชคดีกลยุทธ์การโน้มน้าวใจนี้เรียกว่าการทอดสมอเรียกราคาเริ่มต้นสูงเกินไปและทำให้ผู้คนยอมรับราคาสุดท้ายทรัมป์ยังดูเหมือนคนบ้าโง่คนหนึ่งอีกหรือไม่หลังจากเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในวันที่ 3 พฤศจิกายน 2020 ทรัมป์ยังไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งที่จัดขึ้นในวันที่ 3 พฤศจิกายนเป็นการเลือกตั้งสำหรับผู้มีสิทธิเลือกตั้งและลงคะแนนเสียงของประธานาธิบดีที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 14 ธันวาคมเป้าหมายของทรัมป์ก็คือการนำผลการเลือกตั้งกลับคืนสู่ศาลสูงของรัฐบาลกลางโดยการจำกัดคะแนนเสียงเลือกตั้งในวันที่ 14 ธันวาคมตอนนี้คุณกำลังดูหน้าหนึ่งในประวัติศาสตร์เมื่อคนฉลาดแต่ไม่ยุติธรรมและไร้ศีลธรรมได้รับเลือกให้เป็นผู้นำฉันกำลังคิดว่ากลยุทธ์ของทรัมป์จะประสบความสำเร็จอีกครั้งหรือไม่